ฟันธงครับหน้ากากช้างดำเชิญบอกไปคณะกรรมการ1 ประโยคครับถึงช้างตัวอื่นจะชอบกินกล้วยกินอ้อยแต่ช้างดำตัวนี้ชอบกินหอยครับเฮ้ยครับคุณเป็นหนึ่งในสมาชิกบีไฟใช่ไหมครับ B5 มี5 คนใช่ไหมครับครับทีมผมมี11 คนครับชอบเตะทุกวันจันทร์เลยครับผมอันนั้นทีมฟุตบอลนะครับผมเอาละครับคุณมีเพื่อนชื่อแก้วบ้างไหมคะเพื่อนชื่อแก้วล่ะครับก็เห็นแบบส่วนใหญ่ช้างเพื่อนแก้วช้างเพื่อนแก้วอะไรก็ถามมีตลกมากช้างดำถึงกระสุดไอ้อยู่ก่อนโอ้หันมามันหายไปเร็วมากไอ้ครับคุณมีรักยิ้มไหมคะรักยิ้มไม่รู้แต่รักเธอมีแน่นอนครับคุณหน้ากากช้างดำคะครับถามความในใจคุณชอบขี้หน้าอีหน้ากากกระรอกไหมคะชอบกระรอกไหมฮะผมรู้ครับว่าเขาเป็นใครมีกระเดาอยู่วิ่งอีกรอบหนึ่งผมไม่ถีบตกเวทีแน่นอนในเมื่อคุณเป็นช้างคุณอยากให้ใครเป็นควานช้างคะควานช้างเนี่ยจริงๆแล้วต้องทดสอบครับว่าเสียงเรียกช้างเนี่ยเป็นยังไงผมต้องขอทดสอบเสียงครับว่าใครจะครวญชื่อช้างได้ดีกว่ากันจริงๆผมลังเลอยู่2 คนครับระหว่างคุณไอซ์กับคุณซาร่าครับวัดกันไปเลยซาร่ากับไอซ์เสียงใครจะครวญกว่ากันเอาใครก่อนดีเอาซาร่าก่อนดีกว่าซาร่าอะไรฮะหาอะไรฮะหาไม้บรรทัดทำไมอ่ะวัดกันไปเลยไหนเสียงขอดูเสียงหน่อยอย่าไปควานช้างช้างดำขอคุณไอซ์ครับพี่ช้างเดี๋ยวนะครับผมไม่อยากให้มองข้ามคุณตั๊กไปอีกคนหนึ่งขอส่งเข้าแข่งขันแม่แล้วรุ่นใหญ่น้องชอเดี๋ยวกลัวกระลอกจะน้อยใจสิคะไป2 ช้างแล้ว6 กระลอกแล้วกันได้ต้องเป็นยังไงเอาคูณกลางใช่ไหมคะครับผมกระลอกคุณกันครับผมว่าเดี๋ยวมันจะมีอะไรน้อยไปหรือ2 มาตรฐานควรครับนิดนึงนะครูนิดนึงแต่โชว์มัสโกออนแต่ว่าผมขอเป็นไม่เอาหน้ากากช้างดำหรือว่ากระรอกนะชื่อกันนะ1 2 3กันชนะยกแขนชนะผมเห็นเขาทรงดีๆนะฮะรูปร่างดีผมขอดูเอวช้างดำหน่อยได้ไหมครับขอดูเอวจังหวะมาเฮ้ยตั้งแต่มีหน้ากากมานะคุณช้างดำคุณคือหน้ากากที่เอวดีที่สุดเลยนี่เรื่องจริงเฮ้ยกระลอกไม่ยอมดูทั้งคู่ดีกว่าจังหวะมาคุณจังครับพี่ชักผมไม่ไหวแล้วหมดเวลา